คลิปนี้ก็พามาดูต่อนะครับหลังจากที่ผมทำโครงสร้างพื้นบ้านน็อกดาวน์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับวันนี้ก็จะพามาดูว่าวิธีการทำอย่างไรเพื่อที่จะทำให้โครงสร้างพื้นของเราเนี่ยมันมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อที่จะเวลาเดินหรือว่าใช้งานแล้วเนี่ยมันจะไม่สั่นหรือว่ามันจะไม่ยุบหรือว่ารู้สึกยุบยวบนะครับเวลาเราเดินเนาะเดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยครับนี่นะครับผมไปซื้อตัวผมไม่รู้ว่าเรียกถูกว่าหูช้างนะครับเขาเป็นเหมือนเหล็กฉากสามเหลี่ยมแบบนี้นะแล้วเจาะรูมาให้เราเลยเนี่ยตัวละ45 บาทนะครับซื้อมา9ตัวเพราะว่าเรามี9เสาเราก็เอาตัวนี้นะครับไปวางนะตรงนี้เลยนี่ครับแบบนี้แล้วเราก็เจาะรูฝั่งพุกเข้าไปนะครับแล้วก็เชื่อมตัวนี้ยึดติดนะข้อดีคือว่าอนาคตเราต้องการที่จะขยับเลยเงี้ยเราสามารถที่จะมาถอดน็อตตรงนี้ออกนะครับแล้วเราจะสามารถขยับเคลื่อนย้ายชุดนี้ได้ทั้งชุดเลยอะไรแบบนี้นะในอันนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดนะครับผมไม่อยากเชื่อมยึดติดกับเพจที่ติดกับเสาไปเลยเพราะว่าถ้าอนาคตเนี่ยเราต้องการจะขยับหรือเคลื่อนย้ายจริงๆเนี่ยมันจะไม่สามารถที่จะขยับได้นะมันจะยากนะครับแต่ทำแบบนี้มันสามารถที่จะพอจะขยับหรืออะไรแบบนี้ได้นะแต่ถ้าใครคิดว่าทำแล้วไม่ขยับหรือว่าไม่ต้องการเคลื่อนย้ายเนี่ยผมบอกเลยว่าวางเพจนะครับแล้วก็เชื่อมยึดติดไปเลยก็จะจบนะครับต้องบอกว่าเหตุผลที่ผมทำลักษณะแบบนี้นะผมต้องการให้มันสามารถที่จะถอดหรือว่าสามารถขยับเคลื่อนย้ายได้นะอนาคตเราต้องการจะขยับย้ายพื้นที่เนี่ยเราสามารถที่จะเข้ามาด้านใต้นะเพื่อมาถอดน็อตที่เรายึดไว้ตรงนี้ออกนะครับแล้วเราสามารถที่จะยกขึ้นนะครับหรือว่าเคลื่อนย้ายได้นะนี่เป็นลักษณะที่ผมคิดไว้ว่าคำว่าบ้านน็อกดาวน์นะมันต้องสามารถขยับหรือว่าเคลื่อนย้ายได้นั่นเองแต่ถ้าเราไปยึดกับตัวหัวเสาเลยนะครับมันจะไม่สามารถเคลื่อนย้ายหรือขยับได้นะครับผมก็เลยใช้วิธีการลักษณะแบบนี้นะครับจากนั้นนะครับก่อนที่ผมจะเริ่มทำการเชื่อมเนี่ยผมก็จะไปหาเหล็กนะครับมาวางพาดเพื่อเป็นการทำให้แนวของตัวโครงสร้างของเราเนี่ยมันได้ตำแหน่งของมันอยู่นะเพราะว่าเวลาเราเชื่อมไปแล้วเนี่ยมันอาจจะทำให้ตัวเหล็กต่างๆเนี่ยมันไปดันกันแล้วทำให้แนวของตัวเหล็กของเราเนี่ยมันไม่อยู่กับที่นะครับหรือว่ามันอาจจะดันลงดันขึ้นได้นะแล้วทำให้พื้นเนี่ยมันไม่เสมอกันได้นะครับผมก็เลยใช้วิธีการลักษณะแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราลองไปดูในคลิปกันนะครับผมมาแนะนำเพิ่มเติมนะสำหรับใครที่จะทำการนะครับเชื่อมนะครับโครงทั้งหมดนะครับทุกด้านเนี่ยแนะนำว่าก่อนที่จะเชื่อมเนี่ยให้เอาเหล็กนะครับมาวางตรงกลางนะครับแบบนี้เลยเหล็กสักท่อนหนึ่งนะมีขนาดที่ความแข็งแรงเพียงพอนะครับเอามาวางค่อมแนวนี้แล้วใช้แคมนะครับดึงตัวเหล็กที่เราจะเชื่อมนะครับซึ่งเป็นเหล็กแนวนี้เพราะเหล็กแนวนี้เนี่ยมันมีโอกาสที่จะแอนตัวลงด้านล่างได้นะครับดังนั้นเนี่ยเราควรที่จะดึงมันขึ้นมาก่อนที่จะเชื่อมยึดทั้งหมดนะครับและถ้าเป็นไปได้จริงๆเนี่ยผมแนะนำว่าควรทำลักษณะแบบนี้เนี่ยก่อนที่เราจะใส่เหล็กซอยตัวนี้เข้าไปด้วยนะมันจะดีมากๆเลยนะครับเพราะว่ามันจะเป็นตัวช่วยทำให้เหล็กของเราเนี่ยมันได้เท่ากันทุกระดับนะครับอันนี้ก็มาแนะนำเพิ่มเติมแล้วกันนะครับเดี๋ยวจากนั้นเนี่ยผมจะไล่เชื่อมให้หมดเลยนะครับในส่วนของโครงสร้างพื้นนะครับต้องบอกว่าเป็นจุดที่สำคัญมากๆเลยในเรื่องของบ้านน็อกดาวน์เพราะว่าพื้นเราเนี่ยเป็นโครงเหล็กดังนั้นเนี่ยมันมีโอกาสที่มันจะเวลาใช้งานแล้วมันสั่นหรือว่ายุบตัวหรือว่ารู้สึกยุบยวบได้เวลาเราใช้งานใช่ไหมครับดังนั้นในการเชื่อมเนี่ยถือว่าเป็นจุดที่สำคัญมากๆนะครับเราต้องเชื่อมเก็บรอยต่อทั้งหมดเนี่ยให้ได้โดยรอบทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านบนด้านข้างทั้ง2ฝั่งนะครับรวมถึงด้านใต้ด้วยถ้าเป็นไปได้เนี่ยแนะนำให้เชื่อมด้วยนะครับมันก็จะยิ่งเสริมความแข็งแรงให้กับโครงสร้างต่างๆเนี่ยยึดกันได้แน่นมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนในเรื่องของการเชื่อมครับแนะนำให้ตรวจสอบนะแนวเชื่อมของเราทุกอันนะครับไม่ใช่ว่าแค่เชื่อมไปแล้วไม่เคาะสแลกนะครับเราต้องเคาะตัวสแลกดูทุกรอยจุดเลยนะครับว่าจุดที่เราเชื่อมเนี่ยมันติดกันหรือเปล่านะครับห้ามมีเป็นช่องว่างนะครับหรือเป็นรูเกิดขึ้นนะครับถ้ามีรูเกิดขึ้นต่างๆเนี่ยเราก็ทำการเชื่อมซ่อมนะครับต้องให้แนวเชื่อมทั้งหมดเนี่ยมันติดกันเพื่อที่จะทำให้โครงสร้างของเราเนี่ยมันแข็งแรงนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าผมเนี่ยก็จะเชื่อมให้ได้ลักษณะประมาณนี้ทุกจุดเลยนะครับแล้วก็มีบางท่านนะครับสอบถามผมมาว่าด้านใต้เนี่ยจำเป็นต้องเชื่อมไหมนะครับถ้าผมตอบตามความเข้าใจของผมหรือว่าตามความคิดของผมนะผมบอกเลยว่ามันจำเป็นต้องเชื่อมนะครับแต่สำหรับผมเองจริงๆผมต้องพูดตามตรงเลยว่าผมไม่ได้เชื่อมทั้งใต้ทุกจุดเหมือนกันนะเพราะว่ามันก้มไปเชื่อมยากแล้วผมลองเชื่อมแล้วนะไอ้ตะเกียบไฟต่างๆมันกระเด็นมาโดนตัวผมโดนหน้านะครับผมก็เลยเลือกที่จะไม่ได้เชื่อมด้านใต้ทุกจุดนะครับผมจะเชื่อมเป็นบางจุดเท่านั้นนะผมต้องบอกเลยว่าผมเชื่อมด้านใต้เนี่ยไม่ถึง30%นะครับของพื้นที่ทั้งหมดแต่ผมจะเน้นเชื่อมด้านบนกับด้านข้างเป็นหลักนะครับให้มันได้แนวเชื่อมที่เต็มนะครับแต่ถ้าเป็นไปได้ผมแนะนำใครจะทำนะครับต้องการความแข็งแรงที่เพิ่มมากขึ้นเนี่ยให้
ก้มไปเชื่อมด้านใต้ด้วยนะครับอาจจะลำบากนิดนึงใช้เวลานิดนึงนะครับแต่มันจะได้เรื่องของความแข็งแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับผมใช้เวลานะครับในการเชื่อมเก็บงานของพื้นนะครับตรงนี้เนี่ยอยู่ประมาณสัก3 วันนะแต่ผมใช้ช่วงเวลาช่วงเย็นๆกับตัวหัวค่ำนะครับเพราะว่าช่วงนี้มันจะไม่ร้อนทำให้เราเชื่อมได้ง่ายนั่นเองนะครับหลังจากที่ผมเชื่อมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมก็ลองขึ้นไปเหยียบดูนะต้องบอกพื้นเนี่ยมีความแข็งแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับจริงๆเนี่ยแบบนี้มันสามารถที่จะใช้งานได้แล้วนะในความคิดของผมนะครับเอาพื้นเป็นแผ่นพื้นมาวางเนี่ยมันก็จะแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ทีเนี้ยเดี๋ยวผมจะมีการเสริมความแข็งแรงเข้าไปอีกนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูกันตอนนี้นะครับผมเชื่อมนะครับโครงสร้างทั้งหมดเนี่ยเข้าด้วยกันทั้งหมดแล้วนะครับต้องบอกว่ามีความแข็งแรงเพียงพอแล้วผมลองขึ้นไปเดินนะครับแล้วก็ลองกระโดดดูเนี่ยพื้นโครงเหล็กของเราเนี่ยมันแข็งแรงมากแล้วนะครับแต่ทีนี้จะเห็นว่าตรงกลางตรงนี้เนี่ยนะครับมันจะไม่มีอะไรรับเลยนะแล้วผมกลัวว่าอนาคตพอเราทำพื้นอะไรไปแล้วมันจะเขาเรียกอะไรกระพือหรือว่ายวบลงได้นะเวลาเราเดินอะไรเงี้ยนะครับผมก็เลยว่าเดี๋ยวจะเสริมเป็นตัวเหล็กนะครับตั้งขึ้นมาเพื่อรับน้ำหนักนะครับระหว่างตรงกลางของเนี่ยแนวเสาแบบนี้ใช่ไหมครับผมก็จะใส่ตรงกลางเนี่ยเป็น1 ตัวนะครับกลางตรงนู้น1 ตัวกลางตรงแนวเสานู้น1 ตัวนะครับซึ่งต้องบอกว่าถ้าใส่ได้เยอะหรือว่าถี่มากเท่าไหร่มันก็ยิ่งดีมันจะทำให้พื้นของเราเนี่ยมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับโดยผมนะครับจะทำแบบมานะครับโดยการหาแบบที่มีในบ้านนี่นะครับเอามาตัดแล้วก็เอามาใส่ไว้บริเวณตรงตำแหน่งที่เราจะทำเสาค้ำยันนะครับเนี่ยประมาณอย่างนี้เลยทุกจุดเลยนะครับอันนี้ผมก็เอาเศษไม้ที่เหลืออยู่จากงานเก่าๆนะครับมาทำเป็นแบบแล้วเราก็จะเทปูนเข้าไปแล้วเดี๋ยวเราจะใส่ตัวเพจลงไปนะครับเป็นเพจที่สามารถปรับระดับได้ด้วยเดี๋ยวเราลองมาดูวิธีการกันโดยการที่ผมนะจะไปซื้อตัวเพจขนาด5 นิ้วมานะครับแล้วก็ซื้อเป็นสตัดโบนะครับหรือตัวแท่งเกลียวเอามาตัดนะครับให้ได้ตามขนาดที่เราต้องการจากนั้นก็จะใส่เป็นตัวน็อตกับแหวนเนี่ยเข้าไปเพื่อให้ตัวเพจตัวนี้สามารถที่จะปรับระดับได้นะครับก็ต้องบอกเหมือนเดิมเลยนะครับว่างานที่ผมทำเนี่ยเป็นงาน DIY ทุกอย่างเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมคิดแล้วก็แก้ปัญหาด้วยตัวเองเท่านั้นนะครับอย่างที่ผมทำให้ตัวฐานนี้ปรับระดับได้เพราะว่าตัวฐานปูนที่ผมทำขึ้นมาเนี่ยผมเอาไปวางบนพื้นดินเดิมของเขาเลยนะครับโดยที่ผมไม่ได้มีการขุดหรือว่ามีการทำตอหม้ออะไรนะครับโอกาสที่ตัวพื้นเนี่ยมันจะซุดตัวลงไปเนี่ยมันก็มีโอกาสเป็นไปได้ในอนาคตนะครับแต่ต้องบอกพื้นดินตรงนี้เป็นพื้นดินเก่าใช้งานมาเกิน15 ปีแล้วนะครับดังนั้นการซุดตัวเนี่ยมันก็อาจจะมีบ้างแต่อาจจะเล็กน้อยหรือว่าอาจจะไม่ยุบตัวเลยก็เป็นไปได้นะครับดังนั้นผมทำให้มันปรับระดับได้เผื่อว่าอนาคตมันยุบตัวผมก็จะได้เข้ามาด้านใต้แล้วก็มาหมุนตัวน็อตตัวนี้ขึ้นไปเพื่อทำให้เสาเนี่ยมันขึ้นไปดันกับโครงพื้นของเราได้เหมือนเดิมนั่นเองนะครับเนี่ยครับพอได้ลักษณะออกมาแบบนี้นะครับเราก็จะไปตัดตัวเหล็กนะครับมาใส่บนฐานของเรานะครับจากนั้นก็จะเอาเหล็กเนี่ยขึ้นไปค้ำยันกับตัวโครงพื้นด้านบนโดยที่ผมจะเชื่อมนะครับตัวเสาค้ำยันกับตัวเพจด้านล่างเท่านั้นนะครับส่วนด้านบนเนี่ยผมแนะนำว่าไม่ต้องเชื่อมนะครับเราแค่ปรับตัวฐานเสาที่เราทำขึ้นมาเนี่ยให้ไปชนกับตัวโครงพื้นด้านบนเท่านั้นนะครับเหตุผลที่ต้องทำแบบนั้นก็คือว่าเราไม่ต้องการให้มันเชื่อมต่อกันนะครับเพราะว่าอนาคตถ้าพื้นมันซุดตัวเนี่ยตัวโครงสร้างพื้นของเรานะครับจะไม่ได้รับน้ำหนักของตัวฐานเสาค้ำยันนั่นเองนะครับเราก็แค่เข้ามาด้านใต้แล้วก็มาปรับตัวฐานของเราเนี่ยให้สูงขึ้นไปเพื่อชนกับตัวพื้นใหม่เท่านั้นนะครับก็ต้องบอกว่าอันนี้ก็เป็นงาน DIY นะเพื่อแก้ไขปัญหาหรือว่าเสริมความแข็งแรงให้กับตัวพื้นบ้านน็อกดาวน์ของผมนะครับดังนั้นท่านใดจะทำเนี่ยต้องพิจารณาตามความเหมาะสมนะครับสิ่งไหนที่ดีกว่าต้องเอาสิ่งนั้นไปทำนะครับถ้าสิ่งที่นี้ถ้าดูแล้วนะมันยังไม่ดีหรืออะไรแบบนี้นะครับก็ลองดูเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับถ้าไม่ดีก็ปรับปรุงให้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับผมสำหรับในตอนนี้นะครับก็พามาดูในส่วนของขั้นตอนการปรับปรุงโครงพื้นหรือว่าการสร้างความแข็งแรงให้กับโครงพื้นบ้านน็อกดาวน์ของผมนะครับก่อนที่ผมเนี่ยจะทำโครงสร้างหลังคาหรือว่าทำเป็นโครงสร้างบ้านน็อกดาวน์ถัดไปนะครับเพราะว่าโครงสร้างพื้นเนี่ยถือว่าสำคัญนะครับแต่ต้องบอกหลังจากที่ผมได้ทำนะสิ่งต่างๆไปนะจนมาถึงตอนนี้เนี่ยผมต้องบอกว่าตัวโครงพื้นเนี่ยมีความแข็งแรงเพิ่มขึ้นอย่างมากเลยนะเวลาผมไปเดินเนี่ยมันไม่รู้สึกยวบหรือว่ารู้สึกสั่นแล้วนะครับก็เดี๋ยวมาติดตามกันต่อในตอนถัดไปนะซึ่งตอนถัดไปผมก็จะมีการทำเป็นโครงสร้างบ้านแล้วก็โครงสร้างหลังคาแล้วนะครับผมก็มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบของบ้านออกไปด้วยนะครับซึ่งก็จะได้รูปแบบตามลักษณะตามนี้เลยนะเดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าถัดไปเนี่ยผมจะทำอะไรแล้วก็มันจะได้ออกมาเป็นรูป
ร่างหน้าตาอย่างไรนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยบ้านน็อกดาวน์หลังนี้เนี่ยจะจบด้วยราคาเท่าไหร่เดี๋ยวมาติดตามกันในตอนถัดไปนะครับ